ครับไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมครับวันนี้เราจะมารีวิวนี่เจ้านี่ฟิตเจ็ตมันเป็นชื่อฟิตเจ็ตอย่างหนึ่งที่เล่นแบบงอมเงียมไปแล้วครับงอมเงียมไปแล้วอยู่นี่แหละตั้งแบบไหนก็ได้ก็เป็นมือได้เลยนะครับอะไรประมาณนี้ก็ซื้อมานานแล้วแหละนี่ไอเรื่องวันลงคลิปบางวันก็จะไม่ได้ลงว่าจะลงแต่ก็ไม่ได้ลงนะครับนี่สไลด์ถ้าอยู่เช้าๆนี่ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้ามันเร็วๆก็ประมาณนี้นอนเงินไปละถ้าหมุนมันจะหนักนิดนึงนี่ไงดูนี้เดี๋ยวนี่เห็นไหมมานี้นะครับแล้วก็จะทำให้เป็นแบบนี้ยอดเลยใช่ไหมเดี๋ยวลองเพิ่มดูล่ะแค่นี้แล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบายคลิปหน้าค่อยเจอกันนะครับ